In the silence ในความเงียบสงบ I, the soul, ฉันดวงวิญญาณ focus my attention จดจ่อความสนใจของฉัน on the power of กับ pure พลัง and ของ elevating ความ thoughts. คิดที่บริสุทธิ์และสูงส่งI am with the one Father, ฉันอยู่กับพ่อผู้เดียวนี้ none other, และไม่มีผู้ใดอื่น and my mind และจิตใจของฉัน is peaceful. เต็มไปด้วยความสงบ In the stillness, ในความนิ่ง I, the soul, ฉันดวงวิญญาณ can catch สามารถ my คว้าจับ original sanskars สันสกาดั้งเดิมของฉัน and my original form. และรูปดั้งเดิมของฉัน I am once again ฉัน becoming กำลัง that, กลายเป็นสิ่งนั้นอีกครั้ง and I experience และฉันมีประสบการ my ณ์ original divine form ถึงรูปที่สูงส่งดั้งเดิมของฉัน were yesterday. ราวกับว่ามันเป็นเมื่อวานนี้ Peace with personal thoughts. Then we may discuss this later on, and we will just take this session forward. So over to Sister Lan. Om Shanti. Greetings of peace to all. The consciousness of Om Shanti recharges the self as I remember my original state of peace and inner harmony. My mind and intellect create stability within. Om Shanti สวัสดีนะคะในความสงบที่รู้ว่าตัวเองเป็นดวงวิญญาณที่สงบในสำนึกนี้จะรีชาร์จตัวเองขึ้นมาว่าเราจดจำสภาพดั้งเดิมของความสงบและความสอดคล้องกลมกลืนภายในทั้งจิตใจและสติปัญญาก็สร้างความมั่นคงซึ่งจะช่วยทำให้เผชิญกับพายุของความไม่ถูกต้องหรือไม่ดีงามทั้งหลายในตอนเริ่มต้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เห็นว่าเป็นการฝึกจิตที่จะเข้าไปจดจ่ออยู่ในสภาพดั้งเดิมสันสกาดั้งเดิมที่จะทำให้ตัวเองมีพลังในการให้ความสงบในจิตใจความกระจ่างแก่สติปัญญาและการเปลี่ยนแปลงในทางพิบวกแก่บุคลิกภาพซึ่งก็ไม่ใช่บรรลุได้ง่ายดายจากการทำพิธีกรรมหรือการย้ำคำพูดด้วยความไม่เข้าใจยิ่งกว่านั้นมันต้องบรรลุด้วยความเข้าใจในสิ่งที่คำพูดหมายถึงสะท้อนให้เห็นในความคิดเห็นเบื้องหลังคำพูดนั้นแล้วก็มีการจดจ่อฝึกฝนจิตใจที่ทำให้เกิดการนำมาใช้ในจิตสำนึกอย่างแท้จริงนั้นการเข้าใจและการนำมาใช้ได้คือพื้นฐานของการตระหนักรู้จักตนเองแล้วก็การมีชีวิตอยู่ในทางที่ดีในทางที่เป็นบวกเรารู้ว่าเราไม่สามารถจะมีประสบการณ์ของพลังของทางจิตได้และมีคุณค่าทางจิตได้จนกระทั่งเราเข้าใจว่าเราหมายถึงอะไรแล้วเราได้มาจากที่ไหนก็ตัดสินใจที่จะใช้ในชีวิตนั่นเองนั้นทันทีทันใดที่ได้เห็นวิดีโอเป็นสัญลักษณ์ของลักษณีนารายณ์ตอนต้นก็จะเป็นการเตือนตัวเองถึงเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของการอยู่ในหนทางของจิตวิญญาณคือการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมคำเบื้องหลังของสัญลักษณ์ที่จะปลุกเรียกความสูงส่งก็คือฮัมโซโซฮัมคือสิ่งที่ฉันเป็นคือสิ่งที่ฉันต้องกลับไปเป็นนั่นเองดังนั้นคุณธรรมที่สูงส่งจำเป็นสำหรับการบรรลุถึงเป้าหมายนี้คือความถ่อมตนคือคำว่า humility ซึ่งจะต้องแตะภายหลังจากนี้โอมชันติแล้วก็ให้ทุกคนนะคะกลับไปเป็นอย่างที่เราเคยเป็น
let's listen to หลัง her นี้เรา like มี how ซิ she สเตอร์ connects ซิสเตอร์พราชว่าของเรา this inner ขอ peace เพื่อเธอ with ได้เอาความคิดอัน personal เนี้ย powers และเชื่อมโยง Om ระบบ Shanti. สภาพ So ภายในที่สงบ when และ I เข้าไป first สู่ think about พลังส่วนตัวเนี่ย being in the โอ peaceful มชัน state, ติพราชว่า I remember เมื่อ the ฉัน picture เริ่ม of คิดถึง still การอยู่ water. ในส So ภาพ what ของความ happens สงบ in a still water ฉัน is ก็ that จดจำภาพของ when you see the ความ still นิ่งของ water, you น้ can see ำและ deep อะไรเกิด down ขึ้นใน the ความ whole นิ่งของ body of น้ำนั้นก็คือ water. ว่าเมื่อเราเห็น Likewise, ความ when we นิ่ง are เราก็ stable สา in มารถ our เห็นลึกลง peaceful ไปใน state, ทั้ง then it brings น้ำทั้งหมดเราเห็น clarity. ว่าเหมือนกับ And ว่า such เมื่อ clarity เรามั่น that คง I อยู่ในส become ภา in พที่ส control งบ of ภาย my ในเรา thoughts, ก็จะ words, ทำให้ and เกิดความกระ actions. จ่าง So ความก when ระจ่าง in เช่น deep นั้นเรา inner ก็จะกลาย peace, เป็นผู้ที่สามารถควบคุมความคิดคำพูดการกระทำของฉันได้ yes, ดังนั้นในความนิ่งสงบจริงๆลึกล้ำเอาละก็เนี่ยก็กลับมาบอกว่าเดี๋ยวฉันแปลให้ เราต้องกลับไปแปลขอให้มีพลังส่วนตัวนะที่จะเฝ้าแต่มองดูว่าน้ำที่มัน so when in deep inner peace, you don't even want to speak. อันนี้ก็ So when you เมื่อใน come ความ back to สงบ perform ภายใน acts, ลึกล้ำเราไม่ต้อง is การไม่ there ต้ a องจะพูดเลย difference that I feel เมื่อเรา is เข้า what I กลับ ask มาทำพลัง myself. กรรมขึ้นมามันก็มีความต่างว่าฉันรู้สึกว่าฉันถามตัวเองก่อนนะ So when I first ผม further ไม่อยาก turned พู on ด it, I realized that when I'm in my inner peace, แต่เมื่อฉัน I felt that we เริ่ม are ได้ in sync with the universe. ใส่ตองมากคือเมื่อฉันอยู่ในความสงบภายในฉันรู้สึกว่าฉันเชื่อมโยงกับจักรวาล So just like sleep replenishes our body, the สอดคล้อง practice กับ of คืน inner จักรวาล peace นั้นเหมือนกับการ replenishes the การ mind. นอนหลับเนี่ยมันทำให้ฟื้นกำลังของร่างกายเมื่อเราฝึกฝนความสงบภายในมันก็จะฟื้นพลังของจิตใจ So ขึ้นมา just like when you wake up, you feel regenerated, fresh to do จะ something. มีพลังเหมือนกับว่า So เมื่อ when เรา I ตื่นแล้วเรา practice ก็รู้ inner สึก peace, it gives me รู้ the สึกเรามี ability พ to ละกำลัง think ขึ้นมา clearly สดชื่นที่จะทำ and อะไร then บาง do สิ่ง actions เมื่อเราจะฝึก in ฝน that ในความสงบภายในมันก็ clarity. จะให้ฉันสามารถที่จะไม่คิดได้ชัดเจนแล้วก็ทำกรรมเพื่อจะทำให้ความกระจ่างบนฐานความกระจ่างนั้นแล้วเราก็ Now it comes with practice though. And after a sustained amount of practice, the impact of inner peace becomes evident on our life. หลังจากได้หล่อเลี้ยงความฝึกฝนจนกระทั่งเรามีความรู้สึกมั่นคงในความนิ่ง So ภายใน now what it means to ชี be วิตของเราก็ powerful. จะอะไร I หมาย feel ถึงว่าอะไรการมี power พ is ลัง when you are able to use your energy in the right time, at the right ฉันรู้สึก place, ว่า in พ the ลังมัน right เป็นไปที่เรา amount. สามารถที่จะใช้พลังงานของตัวเองในเวลาที่ถูกต้องในสถานที่ถูกต้องในปริมาณที่ถูกต้อง So just like in an atom, when we touch its core, it releases tremendous ดังนั้น amount ก็ of เพียงแต่ว่าใน energy. อะตอมอะถ้าเผื่อเราแตะแกนมันก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมามากมายเลยระเบิดพลังงาน Likewise, อะ we ตอมนั้นออกมา atmas, when touch our core, which เช่น is เดียวกัน our นะเรา being อัต with มาเนี่ย peace, then เมื่อ we เรา release an แตะ unlimited energy, แกน which หลักของ we เรา can ในความเป็ channelize นตัวสงบ correctly when we แล้วเราก็จะ realize ปล่อย who we พ truly ลังงาน are. ที่ไม่มี So จำ the กัด more I เรา am in สามาร my ถที่จะ peaceful ไปในทิศ stage, ทางไหน the ที่ถูกต้องเมื่อเรา determination, แน่ใจว่าเรา willpower, เป็นใครแล้วและยิ่ง positivity, เรา all ฉัน these มีความ things สงบ also มากขนาด come ไหน through with it. ความมุ่งมั่นพลังใจความเป็นบวกทั้งหมดก็จะเข้ามาก็มากับฉันด้วย So what inner peace does is that it makes us detached observers. So we're not too engaged in a ความสงบภายในหมายถึง situation. ไงที่ทำ Thereby ให้ we เรา can ละ give วาง all ไว้ผู้สัง things เกตการณ์ in ที่เรา your วางเราไม่ได้ surrounding เข้าไปคล้องแวะใน equal สถานการณ์ attention. ที่จะทำให้เราจะให้สิ่งอะไรก็ตามที่อยู่รอบข้างด้วยความใส่ใจอย่างเท่าเทียม So for this, I would like to demonstrate a สำ small หรับสิ่งนี้นะฉัน activity. It's a fun little ฉัน activity อยาก that I ที่ would จะ like to สาธิตให้เห็น present กิ in จกรรม front of all of you. เล็ก You can follow ที่เป็น as กิจกรรม what สนุก the สนุก video นะที่ says. ฉันอยากที่จะเสนอให้ทุกคนรู้ Monkey business ว่าเรา illusion. สามารถจะทำตามและอะไรในวิดีโอบอกนะทำตาม Count นะ how many times the players ในธุร wearing กิจ white pass ของ the ลิง ball. เนี่ยที่มันล่อหรอนับสิว่ากี่ครั้งที่ว่าคนใส่ชุดสีขาวเนี่ยเขาโยนลูกบอลไปกี่ครั้งให้กัน
The correct answer is 16 passes. Did you spot the gorilla? คำตอบที่ถูกต้องคือ16ครั้งที่เขาโยนลูก For โยนลูก people บอล who ให้ haven't seen or heard about a เรา video เห็นไหม like กอ this ริลลา before, ลิงกอริลลา about half missed the สำหรับผู้ gorilla. คนที่ไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับวิดีโออย่างนี้มาก่อนเนี่ยว่าครึ่งหนึ่งเราของเราที่พลาดกอริลลามองไม่เห็น If you knew about the gorilla, you probably saw it. But did you notice the curtain changing color or the ถ้า player on รู้ the black เกี่ยวกับ team กอริลลา leaving the เราก็จะ game? เห็นนะแล้วถ้าเรารู้สึกแม้ว่าทั้งฉากม่านก็เปลี่ยนสีนะเราเห็นหรือเปล่า Let's rewind and watch it แล้ว again. กลับไปดูอีกครั้งนะขอก Here ลับไปดู comes the gorilla, and there goes a player, and the curtain is changing from red to gold. เอาล่ะกอริลลามาแล้วนะแล้วก็เอาละผู้เล่นก็เล่นไปแล้วก็ม่านก็จาก When you're แดง looking ก็ for กลาย a เป็นทอง gorilla, you often miss other unexpected events. เมื่อเรามองหากอริลลา And that's the monkey business แล้วก็พลาดโอกาสอื่นแล้วที่จะเห็นอย่างอื่น So here in this และ small นั่นคือ activity, ธุร I กิจของ wanted to ลิงเนี่ยที่มันเป็นเรื่ show อง us that หลอกตา in our daily นี่ก็ lives เป็นกิ we จกรรม get involved สั้น in ๆง่ายๆที่ว่าต้องการ the ให้ monkey เห็นว่า business of ใน the ชีวิต world. ประจำวันของเราเข้าไปข้องแวะในธุรกิจของลิง But when ของ we โลก detach from the monkey business, แล้วเมื่อเราละวางจาก we ธุร become กิ a จของลิง king อย่าง of เงี้ย the business of our inner world เราก็จะกลายเป็นราชา as ของ well as the ธุรกิจ outer world. ในชีวิตโลกภายในของเราเอง And thereby we're พร้อ able มกันกับ to โลกข้างน view อก the ด้วยเหมือนกัน world in a new perspective แล้วเราก็สามารถที่จะเห็นโลก and ได้ give each ในมุม thing มองใหม่ in our surrounding equal attention. แล้วก็ให้แต่ละสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็ใส่ใจอย่างถูก So ต้องเหมาะส that ม was a เท่าถึงกัน little churning on my part, but now I would like to pass on the นั่น ball ก็เป็น to Brother นั่น Siddhant คือการไต่ตรอง to understand เล็กๆ his ในบทบาทนั้น experience เวลา about ฉันอยากจะ inner โยน peace and ลูกบอล inner ไปให้คุณ power. สิทธานนะเพื่อจะเข้าใจว่าประสบการณ์ของเขาเกี่ยวกับความสงบภายในแล้วก็พลัง Now ภา we ย are ในเป็น talking ยังไง about inner peace and personal powers. เวลานี้เรากำลังพูดถึงพลังความสงบภายใน So แล้วก็ when we talk about พ personal ลังส่วน powers, ตัว is it first we เมื่อ get เราพูด peace, ถึง then we get พลังส่วน powers, ตัวแล้วเนี่ย or first มัน we เป็น get เรารู้ powers, สึกความสงบ then ก่อน we ไหม get เราถึง peace? จะได้รับพลังหรือเราได้แรกเริ่มเราได้พลังก่อน หรือเรา So ได้รับความสงบ when I was churning this, I found like when I say peace is a เมื่อ on-influenced ฉัน state ได้ of ไต่ตรอง mind, ในสิ่งนี้ฉันก็รู้สึกว่าถ้าฉันพูดว่าความสงบนั้นเป็นสภาวะที่ไม่มีตกภายใต้อิทธิพล how I ของจิต cannot ใจ be on-influenced? Is it ไม่สามารถอยู่ after I เหนืออิทธิพล become ใดๆได้อย่างไร on-influenced, I will have all the มันเป็น powers, or หลัง when I จาก have ฉันได้อยู่ all อ the ย่างมี powers, ผู้ที่ไม่ I มี will be อิทธิพลแล้ว on-influenced. น่ะฉันถึงจะมีพลังทั้งหมด หรือฉันมีพลังทั้งหมดแล้ว ฉันถึงจะอยู่เหนืออิทธิพล Now, on-influenced state of mind and connecting และเวลานี้ back ในสภาวะ to the ที่ home. ไม่ตกภายใต้อิทธิพล Are they ของจิตใจ different or are และ they เชื่อม same? โยงกลับไปหาบ้าน แล้วมันมีความต่างไหมหรือเหมือนกัน So the whole essence, like when we talk about going back home or ดังนั้น connecting to ทั้ง home, that meaning สาระ is ทั้งหมดเมื่อเราพูดถึง detaching การ from กลับบ้าน the หรือเชื่อมโยงกับ corporeal บ้าน and เหมือน subtle ความหมายก็ world. คือว่าการละวางจากโลกที่มีตัวตน และโลกที่ละเอียดอ่อน Now, when we say detaching from the corporeal world, meaning is the material, เวลานี้เมื่อเราพูด body, ว่าการ bodily ละวางจาก relations, โลกที่มีตัว our ตน own body หมายถึง and ว่า bodily โล relations, กที่เป็นตัวตน detaching ของ from ร่าง everything. กายโลกทางวัตถุ ความสัมพันธ์ทางร่างกายของเราเอง และสายใยทั้งหลายที่เกี่ยวโยงกับร่างละ So วางจากทุกสิ่งได้ไหม our personal powers are the one which are ดัง helping นั้น us to พลัง detach ส่วน us ตัวนั่นคือสิ่งนั้น from นะ the ที่ว่า corporeal ช่วยเรา world and from the ที่จะ subtle ละ world. วางจากโลกที่ So มี when ตัว I ต say น subtle และ world, จากโลก meaning ที่ is ละ so เอียด many อ่อน thoughts, talking through thoughts. เมื่อฉันพูดว่าโลกที่ละเอียดมันก็หมายถึงกำลัง So พูด when ถึง we are ความคิดมากมายที่มันพูด silent ผ่าน through the เข้า body, มา when our จากจิต body ใจ is ดังนั้น calm, quiet, เราที่ใดมีความ and เงียบสงบ also our ผ่านร่าง mind is เมื่อร่างนั้นก็ quiet. สงบเยือกเย็นแล้วดัง So body, ไม่ได้เปิดเลย mind. โยงกับ So mainly we have พลัง 8 ส่วนตัว powers
in Raja Yoga ในรา 7 ชา days โยคะ course. แล้วก็มี8พลังอยู่แล้ว But after we went through so many murlis, แล้วเราฟังเมรีมากมายแล้วเนี่ย so we found that there can be n number of powers. These are not like 8 powers only. มันก็ไม่ได้มีเพียง8พลังแล้วละมากมายเหลือเกินที่เราจะพบ Like power to feel or power to พลัง change, ในการเยียวยาการพลังในการเปลี่ยนแปลง power to observe. พลังในการที่เฝ้ามองสังเกตการ So when we combine 1 or 2 powers, there will be another power. ถ้ามีการเชื่อมโยง1 หรือ 2พลังแล้วมันก็จะมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นอีก And peace itself is a power. นะครับพลังหรือความสงบเองก็คือพลังอยู่แล้ว But peace is the greatest power. แต่มันเป็น Meaning พลัง is, ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือเปล่าล่ะ when we combine all the powers ถ้าเราเลยรวมพลังทั้งหมดเข้าด้วยกัน and we practice being เราฝึก embodiment ฝน of all the powers, then we attain peace. แล้วถ้าเรารวมพลังทั้งหมดแล้วเราจะได้รับความสงบจริง So when we say Master Almighty or ๆ ถ้าเรา Master พูดว่า Almighty เราเป็น Authority, ผู้ทรงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ so that is the state when we are practicing peace. นั่นคือสภาพของการเรียนรู้และฝึกฝนที่อยู่ในความสงบจริง Because all the powers are activated. We know how to พ withdraw. ลังทั้งหมดก็ถูกปลุกกระตุ้นขึ้นมาได้ We know how to face เราจะรู้ว่าเราต้องเผชิญอะไร and how to do discrimination, decisions, เราจะแยก accommodate, แยะ tolerate. ตัดสินยอมรับปรับตัวยังไงทุกอย่างเป็นพลังที่ต้องเรียนรู้ Okay. So I think it makes sense little bit. Maybe we will explore little more. So what we can do now is we will do a small exercise. Maybe the exercise through drishti. And let me pass เรา the อาจจะ same ต้องมี on การทำการฝึกหัดอะไรเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยในการเรื่องราวของริชดีหรือการประสานตา back to Sister Prajwal. กลับไปหาคุณพาชว่าสิ And let's feel the power. Focus inwards ขอให้ฉันกลับมาหาภายใน I see the light in the center of my forehead ฉันอยู่ตรงกลางหน้าผาก Let me move deeper into this light ขอให้ฉันเข้าไปหาสภาพนั้นอย่างลึกล้ำ The more I dive deeper in this light ถ้าฉันเข้าไปหาแสงนั้นดำดิ่งลงไปลึกขึ้นไปลึกลงไป Calmness and coolness ความเยือกเย็น Spread through my mind กระจายไปทั่วจิตใจ I feel these rays of coolness spreading through my entire body ฉันก็ได้เห็นว่าลำแสงนั้นกระจายไปทั่วร่างกาย Let me stay in this state for some time ขอให้ฉันอยู่ในสภาพนี้สักครู่ I may be getting some thoughts in my mind อาจจะมีความคิดบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจ and the more I try to stop them the more they increase อยากจะหยุดมันก็ยิ่งเพิ่ม so let me just sit here and watch them flow ขอให้ฉันนั่งเฝ้ามองดูที่มันไหลลินไปที่ใด and now it's magical I don't have any thoughts นี่น่ามหัศจรรย์เวลานี้ฉันไม่มีความคิดแล้ว
what I experience now อะไรที่ฉัน is deep มีประสบการณ์ silence. วันนั้นคือความเงียบสงบนิ่งเงียบ Let me try to experience this silence ขอให้ฉันมีประสบการณ์กับความเงียบสงบนี้ every time ทุกครั้งนะ my mind is unstable. Whenever I can feel that I'm disturbed, let me try to focus again at the center of my forehead. So this is a small journey that I took myself. We can do this from time to time. It may be different every time you do it. You can always just go back to the center of your forehead and see the light. This is what I practice on a day-to-day basis. And this is what I invite you to do as well. And now with that, I'd like to ask Sister La if she has any ways of practice and how does she practice inner peace. ใหญ่ที่เขาเพียงแต่จะถามว่าที่มีความรู้สึกยังไงกับการใช้พลังส่วนตัวเพื่อจะนำไปสู่สภาวะไหนก็ขอใช้ระบบที่เรามีภาพนะคะแล้วก็มีเสียงเพื่อจะประหยัดเวลาก็เลยลองให้คุณพัดว่าประมวลเอาเสียงนั้นเข้ามารวมกัน where I think my personal powers have the expression of being humble. As I said before, that Hum So Hum is the image of Lakshminarayan that become a reminder of me today that I have to get back to my original form. And if I can realize that this is what I was before, I just get back to that. It will be easy. It's just a matter of the journey back home, the journey back to the origin. It takes a long time and take a lot of personal power. อันนี้ก็หมายถึงชีวิตที่กลับไปถึงคำพูดที่พี่พูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าเมื่อเราเห็นภาพลักษณะอะไรจากวิดีโอแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตจะต้องกลับไปหาเป้าหมายที่มันเป็นสภาพดั้งเดิมของตนรูปดั้งเดิมคือเป้าหมายอันนั้นที่ให้คำพูดว่าฮัมโซฮัมกลับไปเหมือนเดิมถ้าคำนี้ก็จะทำให้เราได้เข้าใจว่าโอ้ทำไมเราต้องกลับไปบีฮัมก็คือการเป็นตัวเองที่แท้จริงกลับไปหารากเหง้าดั้งเดิมคือกลับไปมีการเดินทางเข้าสู่เส้นทางของภาวะที่เราเคยเป็นเช่นนั้นคือเต็มไปด้วยพลังของการตอบรับต่อบางสิ่งที่เป็นไปโดยธรรมชาติ I need to have a personal power to respond to ability to respond to what I will get influenced by or get disturbed by. If I think that I'm humble enough, I will learn a lot to really make myself become someone with that image of being humble or image of humility. Om Shanti. What is humility? In India, as well as in Thailand, when we meet, we greet by putting our hands together and bowing. It is a sign of humility. When our hands come together in unity and humility, the hands also give blessings. Humility is a sign of enlightened soul, a yogi soul. Humility is the mother of peace and happiness. Of course, God is my mother and father, but humility gives birth to all the other virtues, so she is a mother. She has the power to chase away all the weaknesses and defects with that much strength. So humility itself is a power and has power. A mother gives birth to a child and then sustains and see them grow up to have a good future. Mother brings light into our life. Then that light could do so much to help others. Humility can help us to have a relationship with God. With it comes safety too. Why do people feel insecure or lack of sense of belonging?
Why do they feel lonely? Is it because of a lack of humility? Not to have humility is a bit like being an orphan. All children have the same 3 requirements. They need a home, money, and paid parents. Without this, a human being is of no use. Imagine the condition of a child without a mother or a father. What would their state be like? They would feel that something is missing in life. If someone is homeless, we feel sorry for him. If someone doesn't have wealth again, we feel pity. But when we receive good education and sustenance from an early age, we can look forward to have a good future ahead. Humility, like a good parent, sustains us so that all virtues can belong to us. We are able to look within and find a sweet home inside. If we lack of humility, there would be a lot of disturbance within the heart and the mind and conflict within the cell. We would be fighting with ourselves in different ways and think of the internal state jealousy and animosity create. It is like being hopeless, homeless, and penniless. Now, what we will do is, let's listen to Sister Rajveer. See, how is he going to implement this inner peace or the personal powers to transform her life? เอาล่ะใช้ชีวิตในการใช้หลักนี้ยังไงพัชวา Thank you, Brother Siddhan. I think the first thing I want to begin with is by showing this picture. In this picture, we can see that we see a rock transforming itself and becoming an angel. นี่ก็คือหินก้อนใหญ่ที่เราจะต้องสลักนะคะแล้วก่อนที่เราจะเป็นนางฟ้าเราต้องสลักตัวเองเราต้องขัดเกลาตัวเองนั่นเองภาพนี้เป็นภาพที่เขาถือว่าใช้พลังภายใน So I feel when we are in inner peace, we can figure out what is going on around us and in us. เรามีความสงบภายในเราก็จะรู้อะไรอยู่รอบตัวและอะไรอยู่ข้างใน We don't need other people to tell us what we need to do to make ourselves. เราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาบอกเราว่าต้องทำอะไรที่จะดีขึ้น And we can automatically do the process. เราก็จะสามารถอยู่ในกระบวนการนี้ที่เป็นตัวอย่าง For example, when our body is sleeping, it is figuring out what needs to be regenerated, detoxified. The body's job in deep sleep is to do that. แล้วก็ร่างกายก็มีหน้าที่จะทำงานของตัวเองไป So likewise, our soul and its วิญญาณเอง faculties ก็มีหน้าที่ Man, Buddhi, and Sanskars, so mind, จิต intellect. ใจสติปัญญาและสันสการ So our soul and its faculties do this job when we are in inner peace. แล้วเราจะรู้ว่าทำหน้าที่ดีที่สุดเมื่อเรามีความสงบ So they are regenerating and detoxifying the soul. แล้วมันก็สามารถ rejuvenate หรือชุบชีวิตขึ้นใหม่แล้วก็ทำให้ชะล้างความเป็นพิษอยู่ข้างใน And another important thing that I've experienced is that just like the body cannot go through deep sleep when we have taken food, too much food at อย่าง late ยกตัวอ night. ย่างว่าเราทานอาหารก็ดึกแล้วจะต้องนอนไม่หลับแน่เพราะว่าอาหารมันรบกวนระบบการเดินอาหารระบบการย่อยอาหารมันรบกวนเราละนอนไม่หลับแน่ Likewise, when our mind is fully packed with thoughts of the เหมือนว่าความจิต surrounding, ใจว่าเต็มไปด้วยความคิดมากมายกับทุกสิ่งรอบข้างเก็บเกี่ยวมาหมดเข้าไปอยู่ในจิตใจ it's going to be very difficult to start ยากมาก experiencing inner peace. ที่จะประสบความสงบภายในได้ Because as soon as we try stabilizing our mind, ทันทีที่เราอยากจะทำให้จิตใจเรา all the things around us, we watch ทุก on อย่าง our ที่อยู่รอบ phone, ข้างเราได้ยิน we heard from our friends, we remember. เราเฝ้ามองทุกสิ่งรอบตัว
So I personally believe that I should practice caution when I intake ฉันต้องระ anything วังว่าเรารับอะไรเข้าไปถ่ายอะไรเข้าไปทั้งเรื่องอาหารข้างนอกและเรื่องสภาพจิตใจต้องระวังเราเอาอะไรเข้าไปบ้าง because then it will become easy to stabilize ourselves and inner peace แล้วก็รู้สึกว่ามันยากที่จะอยู่ในความสงบภายในจริง because currently the world is such that everywhere we look at there are things that are unsettled and not peaceful ทุกอย่างในโลกนี้ก็อยู่ในสภาพที่ไม่สงบเลยไม่มีอะไรลงตัวเลย so in such a time it's very important to connect back to the source แล้วก็เนี่ยยากมากเลยที่จะเชื่อมโยงกลับไปหาแหล่ง source of peace แหล่งแห่งความสงบ and once we can connect to the source of peace เมื่อเชื่อมโยงกับแหล่งได้แล้วthen we can sustain our inner peace เราก็สามารถจะอยู่ในความสงบภายในได้จริงๆ and then we become an instrument to bring about world peace and world transformation through self transformation ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโลกในการเปลี่ยนแปลงตนเอง so my advice for myself only at this time is find time จะแนะนำตัวเองก็คือหาเวลาให้ได้นะ so for my advice is for myself find time anytime to go to this place of beyond time ที่จะเข้าไปอยู่สถานที่ที่มันเหนือเวลา so I would like to invite Brother Siddhant to talk about this place of beyond time where สถานที่ไหนที่สิฐานจะบอกแล้วพาเราไปอยู่เหนือเวลา the source of peace คือจะหาแหล่งแห่งความสงบ Okay, so let's get that image beyond the time, beyond the space. กลับไปหาภาพลักษณ์อันนั้นที่คิดกันว่านั่นแหละ Our sweet home. บ้านที่แสนบานของเราเป็นยังไง Sister Rajwal talked about the source. เรื่องแหล่ง And Sister Lao was talking about ลาก็พูดถึงบ้าน So nobody should become homeless. Everybody should have a home. เป็นคนไม่มีที่อยู่อาศัยนะมีใคร So when we remember our true home, แล้วเมื่อเรารู้จักบ้านจริงๆของเราแล้วwe also remember our true father. แล้วก็จดจำคู่ชีวิตที่แท้จริง And when we know our true father, พ่อที่แท้จริงของเราautomatically that vibration, that attitude, that respect will be there. แล้วก็ความเคารพที่เราจะมีต่อท่านก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ That whose children I am, whom เรารู้ว่าเรา am เป็ I นลูกของ belong ใคร to? นั่นเป็นของใครหรือ Am I an ordinary person? จะเป็นคนธรรมดาไหม Or หรือว่า am I the child เรา of เป็น God? ลูกของพระเจ้า So when we know that we are the children เมื่อ of เรา God, รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว godly children, ก็ลูกพระเจ้า Supreme is our Father. สิ่งสูงสุดคือพ่อของเรา Now that time, what will be the attitude? What will be the vibration? แล้วกระแสจิตของเราจะเป็นยังไงที่สร้างที่จะได้แต่ทัศนคติ What will be the power? พลังมันจะเป็นยังไงล่ะ And what will be the inheritance? แล้วก็การเดินทางภายในล่ะ Like when we leave this body เหมือนเราจากร่างแล้วand take another body in another's ก็ house. จะรับอีกร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่ง So we automatically get connected to เรา other ก็จะได้ bodies. การเชื่อมโยงกับอีกร่างหนึ่งแล้วล่ะ And we inherit automatically some bodily belongings, เรา some ก็ได้ properties. รับมรดกบางอย่างที่มากับร่างนั้น Now when we become Brahman เมื่อเรากลายเป็นบราหมินand we got this new birth เราก็ได้รับโลกใหม่ in the Brahman life, ในโลกบราหมิน we were introduced to our true father. เราก็ได้พบ
พ่อที่แท้จริง the soul, the master of this body, เป็นดวงวิญญาณเป็นนายของร่างกายนี้ and the body's father. และร่างกายก็เป็นนายของร่างกาย Then the soul's Hello. father. ดวงวิญญาณมีพ่อ So everything starts with knowledge. ทุกอย่างเริ่มจากความรู้ If we wish to become victorious, ถ้าเราอยากจะ successful, มีความสำเร็จมีชัยชนะ so the first step is knowledge. อันแรกคือความรู้แล้วล่ะขั้นแรก So when we ourselves get introduced to our father, เมื่อเราได้รับคำแนะนำรู้จักพ่อ automatically we inherit his เรา properties. ก็ได้รับมรดกของท่านสมบัติของท่านมา For example, ตัวอย่างเช่นว่า if my birth is from ว่า the prime minister of the country, ถ้าเรานั้นนะเกิดมากับนายกรัฐมนตรีของประเทศ or my father is the president of หรือพ่อเป็น NSM, ประธานาธิบดีของอเมริกัน obviously I will not lead an ordinary life. ฉันก็จะไม่มีชีวิตปกติหรอก And all those things comes with very natural way. แต่มันจะมาโดยธรรมชาติของมันในทุกสิ่งที่เอื้อในชีวิต And for that, I do not need to remember that my father is the prime minister, ไม่จำเป็นต้องคิดว่าพ่อจะเป็นนายกหรือพ่อจะเป็นประธานาธิบดีนั้น or he is so and so person. หรือเป็นนั้นเป็นนี้ And now we have got the introduction that ใน Baba, วันนี้เรารู้ว่าบาบานั้นน่ะ our supreme father, เป็นพ่อสูงสุดของเรา is no one but the God. ไม่ใช่ใครเลยนอกเป็นพระเจ้า Now with the true identity, true knowledge of our true home, เอกลักษณ์ของ the แล้ว sweet ก็มี home. บ้านที่แสนหวานเรา So when we connect back to our home, automatically we get แล้วเมื่อเราเชื่อมโยงกับบ้าน peace. เราก็มีความสงบอยู่แล้ว And when we get connected to our father, แล้วเมื่อเราเชื่อมโยงกับพ่อที่อยู่ในบ้าน automatically we get powers. เราก็ได้รับพลัง So peace and powers. ดังนั้นพลังและความสงบนะ It happens instantly within a fraction of second. Just need to มันจะเกิดขึ้นทันทีอย่างนั้นเหรอ the แค่ attention. เสี้ยวนาที So anytime, any moment we are ในการเวลาไหน wishing to transform ourselves, เรา just อยากจะเปลี่ยนแปลงตนเอง now as we have the knowledge of our home, เรามี knowledge ความรู้ of เกี่ยวกับบ้าน the powers, ความรู้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ knowledge Lang. of the ความ relation รู้ with our เกี่ยวกับ true ความสัมพันธ์กับ sweet and the ocean of knowledge, our มหา Father. สมุทรแห่งความรู้ผู้เป็นพ่อที่แสนหวาน Now it's the time to take a spiritual blissful bath. เราอยากจะได้มีการเข้าไปในไปอาบในห้วงของแสงหรือเสียงนะคะว่า sound bath I think we say the sound bath เหมือนอาบด้วยเสียงที่จะทำให้เราเข้าไปสัมผัสกับความนิ่งความสงบจริงๆขอให้ร่วมกันสร้างประสบการณ์ตรงนี้นะคะ So being in this divine family together, all of us, รวมเราทั้งหมดครอบครัว BK ทั้งหลาย we can sit in Baba's remembrance for some time แล้วก็ขอเยือการจดจำลึกถึงพระบาทนะคะด้วยกัน and let's take this sound bath. แล้วก็เทคชาวบาสแล้วก็ลงไปอาบในห้วงแสง ความสงบภายในจิตใจ ฉันได้ยินเสียงภายในของฉันเอง แต่ละวันมีคุณค่าที่ได้นำเอาความสงบของฉันไปจากทุกสิ่งเรียกว่ามีความวิตกกังวลต้องหาการปลดปล่อยเริ่มอีกครั้งหาอีกวิธีหนึ่งสิ
ถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจิตใจ Safe and peaceful, leave my worries behind. รักษาความสงบเพื่อจะทิ้งความวิตกกังวลทั้งหลาย Fill my soul with energy. ทำให้วิญญาณเต็มไปด้วยพลังงาน Peace of mind, ความสงบของจิตใจ sanctuary. ที่จะอยู่เหนือความวิตกกังวลใด My body is not ๆ ร่างกายของฉัน only part of ไม่ me. เพียงแต่ส่วนหนึ่งของฉัน I am the living soul, ฉันเป็นดวงวิญญาณที่มีชีวิต am light. และฉันเป็นแสง I reconnect ฉันกลับไปเชื่อมโยง with my eternity, กับความเป็นนิรันดร์ของฉัน and in this และใน self-awareness, ความสำนึกรู้ในตนนี้ delight, I come to the sanctuary. ฉันเข้ามาสู่สภาวะที่ศักดิ์สิทธิ์ภายใน ในจิตใจของฉันเอง Safe and peaceful, ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความสงบ leave behind. และทิ้งความวิตกกังวลทั้งหลายทั้งหมด Fill my soul สัมผัสกับดวงวิญญาณของฉัน energy. อยู่กับพลังงานเพื่อความสงบของจิตใจ My sanctuary. และความศักดิ์สิทธิ์ I choose to put an end ฉันต้องการจะเลือกที่จะจบสิ้นความคิดทั้งหลาย ที่ทำให้ฉันเจ็บปวด the needy critic. และก็การวิพากษ์วิจารณ์ที่มาจากความอยากความโหยหิว I take the ฉันรับ hand of God จับมือของพระเจ้าไว้ and desert me. Who gives me love, ให้อภัยฉันด้วย teaches me และสอนฉันด้วย I come to the sanctuary ฉันมาสู่สภาวะที่ศักดิ์สิทธิ์ in my mind. ในจิตใจของฉันเอง Safe and peaceful, ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความสงบ worries behind. ที่ฉันทิ้งความวิตกกังวลด้วยเบื้องหลัง Fill my soul เติมเต็มดวงวิญญาณ energy. ด้วย Peace of ของ mind ความสงบ in my ในจิตใจ sanctuary. และความศักดิ์สิทธิ์ของฉันเอง I
8 powers as spiritual power. Let's discover the ways to make oneself safe, stable, and then become the winner of this game of life. In this world of challenge, stress, competition, influences, no one wants to remain weak as a loser, failure, or a victim. So let us discover 8 heroes within with yoga power. Learn how to protect oneself with the shield of victory in various situations, which come to test the strength of the fortress of life. มาร่วมค้นหาพลังทางจิตและพบวิธีการที่ไม่ได้ยากเกินไปที่มนุษย์อย่างเราจะไขว่คว้าและก็ฝึกฝนตนเองให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายความกดดันการแข่งขันช่วงชิงอิทธิพลและการครอบงำคงไม่มีใครอยากจะอยู่อย่างอ่อนแอเป็นผู้แพ้ล้มเหลวหรือเป็นเหยื่อของใครแต่เราจะทำอย่างไรให้ตนเองปลอดภัยยืนหยัดหรือกลายเป็นผู้มีชัยชนะในเกมชีวิตเรามาค้นพบอัศวินทั้ง8ที่อยู่ภายในด้วยพลังโยคะเรียนรู้วิธีของการนำโล่แห่งชัยชนะมาใช้กับหลากหลายสถานการณ์ที่เข้ามาทดสอบความแข็งแกร่งของป้อมปราการชีวิตแม้สถานการณ์จากภายนอกจะสร้างวิกฤตแต่สายตาที่มองเข้าสู่แก่นกลางภายในจิตวิญญาณจะสามารถค้นพบคำตอบของทุกปัญหาและมีประสบการณ์ว่าอุปสรรคได้กลายเป็นของขวัญที่ปลุกเรียกความแข็งแกร่งภายในเราแต่ละคนมี8พลังเป็นเช่นอัศวินที่นำไปสู่ชัยชนะเพียงต้องใช้แต่ละพลังในวิธีที่ถูกต้องในสถานที่ที่ถูกต้องขณะที่มีความเป็นกลางจะสามารถพบมุมมองต่างๆเพื่อขึ้นไปอยู่เหนือความชอบและไม่ชอบส่วนบุคคลและค้นพบวิธีปฏิบัติการได้อย่างเหมาะสมสร้างสรรค์สร้างความใหม่และความหวังที่จะบรรลุถึงเป้าหมายในการให้ความเคารพต่อผู้อื่นต่อเวลาและธรรมชาติขอแนะนำพลังส่วนตัวเป็นพลังภายในซึ่งได้มาจากความเงียบสงบที่แท้จริงจากภายในเพราะนี่คือเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าในด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมขณะที่โลกนั้นอยู่อย่างเปราะบางและทุกวันชีวิตก็อยู่อย่างไม่สามารถที่จะมีการเตือนเราแต่ละคนได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสังคมของเราโดยทั่วไปจำเป็นต้องอยู่อย่างเข้มแข็งมากขึ้นมีพลังมากขึ้นแต่หมายถึงอะไรล่ะที่การว่ามีพลังทางจิตวิญญาณเราเข้าใจว่าพลังหรือพละกำลังนั้นน่ะไม่ได้อะไรที่เกี่ยวโยงกับการบีบคั้นบังคับหรือความก้าวร้าวรุนแรงพลังของจิตวิญญาณมาจากภายในมาจากการเก็บแหล่งทรัพยากรที่เป็นบวกที่คงอยู่ตลอดกาลเช่นความสงบความรักความสุขที่อยู่ภายในเราแต่ละคนแต่เรายังไม่สำนึกรู้ในสิ่งนั้น So this is the time of a great change economically, politically, and socially as the world becomes seemingly more fragile and more like our everyday life sprinter without warning. Each of us and our society in general needs to become stronger, more powerful. But what does it mean to be powerful? Spiritually, we understand that power or strength has nothing to do with force or aggression. Spiritual power comes from within, from the eternal store of positive resources such as peace, love, and happiness that lies within each of us, even if we are not yet aware of it. นึกภาพว่าพลังมันมีหลายมุมมองเลยแล้วมันเป็นการเหมือนสอดประสานเข้าด้วยกันเหมือนกับเส้นได้ที่เข้าไปอยู่ในสิ่งทอหรือพรมที่ติดผนังเราอยู่เราไม่สามารถจะแยกได้จากกันและกันก็เพราะว่าสิ่งทอเหล่านี้มันเป็นทั้งหมดที่ขึ้นอยู่กับเส้นได้แต่ละเส้นที่ใช้ในทางที่ถูกต้องในสถานที่ที่ถูกต้องดังนั้นแม้ว่าเราจะอ่านหนังสืออ่านตำราหรือฟังใครมามากมายที่อธิบายถึงกับพลังแต่พลังทั้ง8เป็นพลังทางจิตวิญญาณที่เรารวบรวมไว้ในราชาโยคะหมายถึงพ
พลังของการสำรวจตรวจสอบตนเองพลังของการแยกแยะพลังของการตัดสินหรือมีพลังที่กล้าหาญและปล่อยวางอดทนปรับตัวร่วมมือพลังอีกมากมายที่มันสอดประสานกันอยู่ภายในที่จะนำมาสู่สภาวะของการเป็นอยู่ที่ดี8พลังนี้แหละจะต้องมีการทำให้เราสามารถนำมาใช้ให้ชีวิตเราอยู่อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล Power has many aspects all intertwined like the threads in a tapestry. We cannot separate one from another because the tapestry as a whole depends on each thread being used in the right way at the right place. So also this can be described through the books, movies, any way, any means about different kinds of powers. But in Raj Yoga we mention about 8 powers: introspection, discernment, decision making, courage, letting go, tolerance, adjustment, and cooperation. Many more powers intertwined with them to bring about well-being. These 8 powers must also interweave between themselves if they are to be effective. เมื่อเราเริ่มที่จะมองหาคุณสมบัติที่เป็นทางบวกแล้วก็ใช้ที่จะมีชีวิตอยู่ในประจำวันที่มีพฤติกรรมที่เรายอมรับว่ามันต้องให้พลังมันต้องเป็นพลังอย่างแท้จริงเราก็จะสร้างนิสัยที่อยู่ในสภาพของจิตสำนึกซึ่งเราจะไม่ตกภายใต้อิทธิพลของสิ่งที่เป็นลบในรูปแบบใดก็ตามเราจะไม่มีประสบการณ์ของความรู้สึกเห็นแก่ตัวหรือความรุนแรงก้าวร้าวอีกต่อไปซึ่งมันอาจจะอยู่ในรูปของความไม่ชอบความโกรธการแก้แค้นกันเสียใจกับสิ่งที่ทำไปทำให้จิตใจเป็นอิสระจากสิ่งนั้นแล้วหัวใจก็ต้องเป็นอิสระจากความเป็นลบด้วยเช่นกันที่จะนำความสงบมาให้และความสงบก็จะนำไปสู่คุณภาพชีวิตอื่นๆอีกซึ่งจำเป็นมากในสถานการณ์หรือเวลาปัจจุบันความมั่นคงจะทำให้เราคงอยู่อย่างมีหลักการและมีสมดุลในชีวิตที่มีระเบียบวินัยWe started to tap into the positive qualities and use them to inform our everyday behavior. We will become truly powerful. We will inhabit a state of consciousness in which we are not influenced by negativity in any form. We no longer experience feelings of selfishness or violence, dislike, anger, revenge, and resentment. Freeing the mind and heart from negativity brings peace. And peace leads to another quality so essential for these current times: stability. Stability helps us to maintain order and balance in life. เพราะฉะนั้นพลังทางจิตเราอาจจะเรียกว่ามีคุณค่าหรือเป็นคุณค่าหรือเป็นคุณธรรมซึ่งทำให้เราอยู่อย่างเป็นกลางมีความสามารถที่จะมีทัศนวิสัยและการรวมทุกอย่างทั้งหมดเข้าด้วยกันและขึ้นไปอยู่เหนือความรู้สึกส่วนตัวเช่นชอบหรือไม่ชอบเมื่อเราต้องทำอะไรกับใครนั้นพลังก็จะทำงานโดยเฉพาะนะอย่างดีเมื่อเรารวบรวมกับคุณธรรมเหมือนความเรียบง่ายและความเคารพความเรียบง่ายจะนำไปสู่ความประหยัดส่วนความประหยัดทางจิตวิญญาณจะช่วยเราให้เรามีความเคารพต่อทรัพยากรส่วนตัวของความคิดคำพูดและเวลาพร้อมกันกับเป็นแหล่งของแม่ธรณีหรือแม่ที่เป็นโดยธรรมชาติที่เรียกว่า mother nature เมื่อเรากลายเป็นผู้ที่มีความประหยัดเราก็จะทำให้ชีวิตเราเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็สิ่งอะไรอีกมากมายล้นหลามก็จะตามมาเราก็ใช้ความสามารถที่เป็นธรรมชาติของเราด้วยความใจกว้างอย่างไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็ร่วมมือกับผู้อื่นและด้วยสิ่งนี้นั่นเองมันจะเกิดประสบการณ์ของสภาวะที่เรามีชีวิตของความเป็นอยู่ที่ดี
The spiritual power, we might call them values or virtues, also bring about neutrality, the ability to find perspective and inclusiveness, moving beyond personal likes and dislike, and dealing with people. When you deal with people, so the powers work particularly well when combined with virtues like simplicity and respect. Simplicity leads to economy, and spiritual economy help us to respect personal resources of thought, word, and time, as well as the resource of Mother Nature. When we become more economical by leading a more simple life, abundance follows. We tap into our natural capacity for selfless generosity and cooperation with others, and through these, experience well-being. When we look at respect, it works like spiritual alchemy, turning the worst situation into the best and making the impossible possible. Respect for all things means accepting differences. It is the basis of authentic love. เมื่อเรามองในด้านความเคารพก็เถอะมันทำหน้าที่เหมือนการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณน่ะมันทำให้สิ่งหรือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดให้กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดได้และทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นเป็นไปได้นั้นความเคารพสำหรับทุกสิ่งนั้นหมายถึงการยอมรับความต่างและเป็นพื้นฐานของความรักที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน So by learning to manage and balance all these innate powers, we uncover an ability to act appropriately, to be creative, to construct newness and hope, and to achieve personal aims while creating a respectful place for other people, time, and nature itself. จากการเรียนรู้ที่จะจัดการและรักษาดุลของพลังภายในที่แท้จริงเราก็สามารถจะเปิดเผยความสามารถที่เราจะกระทำการอะไรที่เหมาะสมมีความสร้างสรรค์มีความใหม่ที่สร้างสิ่งใหม่และก็ความหวังที่จะบรรลุถึงเป้าหมายส่วนตัวขณะที่สร้างสถานที่ที่น่าควรเคารพสำหรับผู้อื่นทั้งเคารพต่อเวลาตามโลกธรรมชาติเองสุดท้ายก็คือการปลูกฝังพลังเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดมันต้องอาศัยความใส่ใจตั้งใจและเวลาเราจะยิ่งเป็นคนที่มีความตั้งใจมากขึ้นกับการเฝ้ามองดูว่าพลังเหล่านี้มันต้องอาศัยเวลาใดเป็นพิเศษสถานการณ์ใดหรือความสัมพันธ์ใดเฉพาะสิ่งนี้ทำให้พฤติกรรมและทัศนคติของเราเป็นไปในทางบวกซึ่งแรกเริ่มมันต้องก้าวไปหาประสบการณ์ของพลังทางจิตที่แท้จริง So cultivating these powers doesn't happen all at once. It requires attentiveness and time. We become more attentive by observing which power is required at a particular time, in a particular situation, or in a particular relationship. This keeps our behavior and attitude positive, which is the first step towards experiencing through spiritual power. Om Shanti. Om Shanti. เราได้ใช้ความเพียรพยายามที่จะสั่งสมพลังส่วนตัวซึ่งเป็นไปเพื่อทำให้ชีวิตของเราเป็นประโยชน์กับส่วนรวมมากที่สุดนี่คือราชาโยคะคือการเปลี่ยนแปลงโลกบนพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงตนเองคือการกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิมของการเป็นดวงวิญญาณและเชื่อมโยงกับดวงวิญญาณสูงสุดผู้เป็นแหล่งแห่งพลังทั้งหมดและเวลานั้นเราจึงจะสามารถใช้ชีวิตที่เป็นประโยชน์กับมวลมนุษย์หลายๆพลังที่เห็นกันมาขอให้รู้ว่าพลังโยคะนั่นเองคือสิ่งไหนที่เราสามารถทำให้จิตใจและสติปัญญาจดจ่ออย่างมั่นคงและเราสามารถจะบรรลุผลที่เราต้องการด้วยการจดจำและลึกถึงสิ่งสูงสุดผู้เป็นแหล่งแห่งพลังทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแหล่งแห่งความรู้เป็นแหล่งแห่งคุณธรรมและเป็นแหล่งแห่งพลังทั้งหมดที่เราต้องการเพราะฉะนั้นพลังแรกที่เราใช้ในวันนี้เรา
เราใช้คำว่าพลังของการสำรวจตนขอให้เราอยู่ในโยคะหรือการเชื่อมโยงกับผู้เป็นแหล่งที่แท้จริงและมองเข้าไปหาตัวเองมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในมองเห็นชีวิตที่เราเองกำลังสังเกตการอุปสรรคทั้งหลายที่ผ่านมาก็เป็นไปเพื่อทำให้เราได้รับความร่วมมือที่จะพัฒนาและเมื่อเราตัดสินใจที่จะเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นเราจะสังเกตได้ว่าจิตใจของเราจะรู้สึกสงบในความสงบนั้นเราสามารถจะร่วมมือกับสิ่งใดหรือใครก็ตามในระดับใดโดยไม่กลัวหรือเกิดความขัดแย้งเราเป็นอิสระโอมชานติขอให้ทุกท่านเป็นอิสระจากการเก็บพลังภายนอกและอยู่กับตนเองให้ได้และเชื่อมโยงกับสิ่งสูงสุดเพื่อบรรลุผลในการทำให้ตนมีพลัง